คุณผู้ชมนะคะมาดูข้อพิพาทที่เกิดขึ้นระหว่างฟิลิปปินส์กับจีนกันหน่อยนะคะโดยเฉพาะประเด็นที่มีการถกเถียงกันในพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นบริเวณสันโดนสกาโบโรก่อนหน้านี้ทั้งฟิลิปปินส์แล้วก็ทางการจีนเองเนี่ยพยายามที่จะพูดคุยในการจัดการข้อพิพาทในทะเลจีนใต้แต่ว่าดูเหมือนว่าสถานการณ์ความเป็นจริงในการปฏิบัติเนี่ยมันมีความตึงเครียดมากขึ้นล่าสุดนี้นะคะยามฝั่งฟิลิปปินส์อย่างโฆษกยามฝั่งฟิลิปปินส์เจนทาเลียมีการแถลงการว่าเรือ2 ลำของฟิลิปปินส์เนี่ยที่อยู่บริเวณสันโดนสกาโบโรซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทกับจีนในทะเลจีนใต้เนี่ยถูกเรือยามฝั่งจีน2 ลำใช้ปืนน้ำแรงดันสูงยิงเข้าไปนะคะที่เรือฟิลิปปินส์1 ลำได้รับความเสียหายและก็ยังบอกได้ว่าเรือนั้นได้รับความเสียหายถึง2 ส่วนด้วยกันขณะที่ยามฝั่งจีนเองก็มีการนำแบรีเออร์ลอยน้ำมาติดตั้งไว้ตรงทางเข้าสันดอนซึ่งทำให้พื้นที่ทางเข้านั้นถูกปิดกั้นก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งจีนฟิลิปปินส์เนี่ยมีการพูดถึงประเด็นเรื่องของการกระทำที่ผิดกฎหมายหรือว่าละเมิดในพื้นที่และก็ไม่นานมานี้ฟิลิปปินส์เองก็มีการเรียกทูตจีนเข้าไปอธิบายเพื่อขอการเดินเรือรวมไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นแม้ว่าจะมีการถกเถียงกันในพื้นที่ว่ามันเป็นการลุกล้ำพื้นที่อธิปไตยของจีนเองก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูเนี่ยสันดอนสกาโบโรนั้นไม่ได้อยู่ภายใต้อธิปไตยของชาติใดแต่ว่าอยู่ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะ200 ไมล์ทะเลของฟิลิปปินส์และก็ก่อนหน้านี้เองถือว่าเป็นจุดสำคัญทั้งเรื่องของการใช้ประโยชน์และก็สถานที่หลบภัยสำหรับเรือต่างๆด้วยค่ะครับคุณผู้ชมครับไปดูอีกประเด็นหนึ่งนะครับความขัดแย้งระหว่างทางด้านเอกวาดอร์กับทางด้านเม็กซิโกกันบ้างนะครับล่าสุดนั้นเม็กซิโกเตรียมยื่นฟ้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่าศาลโลกนะครับถึงการที่ทางการเอกวาดอร์นั้นได้บุกเข้าไปยังสถานเอกอัครราชทูตเม็กซิโกในกรุงกิโตเพื่อจับกลุ่มทางด้านพอเก้กราสอดีตรองประธานาธิบดีของเอกวาดอร์ที่ได้รับสถานะผู้ลี้ภัยในสถานทูตดังกล่าวโดยเม็กซิโกนั้นต้องการให้ศาลโลกระงับเอกวาดอร์จากการเป็นสมาชิกของสหประชาชาตินะครับเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของเอกวาดอร์นั้นได้บุกเข้าไปยังสถานเอกอัครราชทูตเม็กซิโกในเมืองหลวงของเอกวาดอร์เมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนเพื่อจับกลุ่มทางด้านฮอเก้กราสนะครับที่ถูกออกหมายจับในข้อหาทุจริตคอร์รัปชันทำให้เม็กซิโกนั้นออกมาตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับเอกวาดอร์และเรียกคณะทูตกลับนะครับคณะทนายความและตัวแทนของทั้ง2 ประเทศนั้นจะขึ้นให้ปากคำต่อผู้พิพากษาของศาลโลกที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์โดยการยื่นฟ้องต่อศาลโลกของเม็กซิโกระบุว่าเม็กซิโกได้ขอให้ศาลโลกระงับเอกวาดอร์จากการเป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาติจนกว่าเอกวาดอร์นั้นจะออกคำขอโทษต่อสาธารณะโดยตระหนักถึงการที่พวกเขาละเมิดหลักการพื้นฐานและบรรทัดฐานของกฎหมายระหว่างประเทศนอกจากนั้นแล้วเม็กซิโกยังขอให้ผู้พิพากษาของศาลโลกตัดสินให้ทางศาลโลกนั้นเนี่ยเป็นหน่วยงานตุลาการที่เหมาะสมเพื่อกำหนดบทบาทรับผิดชอบต่อรัฐเริ่มกระบวนการขับไล่ออกจากสหประชาชาติอย่างไรก็ตามศาลโลกอาจใช้เวลานานหลายเดือนหรือว่าอาจหลายปีในการตัดสินคดีดังกล่าวทำให้ทางเม็กซิโกขอให้ศาลนั้นมีออกคำสั่งมาตรการชั่วคราวซึ่งรวมถึงมาตรการเร่งด่วนเพื่อคุ้มครองสถานทูตและสถานทางการทูตของเม็กซิโกในกรุงกิโตและอนุญาตให้รัฐบาลเม็กซิโกเคลียร์สถานที่ทางการทูตและที่พักอาศัยส่วนตัวของเจ้าหน้าที่การทูตรวมถึงต้องการให้ศาลโลกนั้นมีคำสั่งให้เอกวาดอร์ละเว้นการกระทำหรือพฤติกรรมต่างๆที่จะทำให้ข้อพิพาทนั้นรุนแรงขึ้นทางการเอกวาดอร์นั้นปฏิเสธที่จะยอมรับสถานะผู้ลี้ภัยของทางด้านกราสโดยบอกว่าการอนุมัติสถานะผู้ลี้ภัยแก่คนที่ถูกดำเนินคดีหรือถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาอาชญากรรมเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายด้านประธานาธิบดีแดเนียลโนบัวของเอกวาดอร์ได้ออกมาปกป้องการตัดสินใจที่จะบุกสถานเอกอัครราชทูตเม็กซิโกว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นเพราะทางด้านกราสนั้นมีพฤติการหลบหนีและเขายินยอมที่จะคลี่คลายความขัดแย้งใดๆกับเม็กซิโกขณะที่ทางด้านกราสเองนั้นยังถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำที่มีการรักษาความปลอดภัยแน่นหนาถึงแม้ว่าศาลยุติธรรมแห่งชาติเอกวาดอร์ได้ตัดสินว่าการบุกจับทางด้านกราสนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะเป็นการกระทำโดยพลการก็ตามครับคุณผู้ชมนะคะไปดูการคาดการณ์เรื่องของเศรษฐกิจเอเชียกันหน่อยนะคะเพราะว่ากองทุนการเงินระหว่างประเทศได้มีการปรับเพิ่มการคาดการณ์การขยายตัวเศรษฐกิจสำหรับเอเชียในปีนี้แล้วก็มองว่ามีการคาดการณ์ว่าน่าจะมีการขยายตัวถึง 4.5% เพิ่มขึ้นจาก 0.3% ที่เคยคาดการณ์เอาไว้เมื่อ6 เดือนที่แล้วปัจจัยสำคัญเนี่ยเขามองว่าเป็นเพราะว่าทางการจีนมีการออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจรวมไปถึงอินเดียก็เป็นประเทศเศรษฐกิจที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกนะคะเพราะปัจจุบันนี้อินเดียเป็นประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่อันดับอันดับ 5 ของโลกโดย GDP ก็คือ 3.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ตั้งเป้าว่าจะขยับขึ้นมาเป็นอันดับ 3 ภายในปี 2570แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปดูวิกฤตสำคัญที่ทางการของ IMF เนี่ยมีการเตือนก็คือว่าปัจจัยสำคัญแม้ว่าจะมีการคาดการณ์ว่ามันจะกระตุ้นเพิ่มมากขึ้นแต่ปัจจัยเสี่ยงเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในจีนเพราะว่าเขามองว่าถ้าเกิดว่าทางการจีนเนี่ยวิกฤตเรื่องของอสังหาริมทรัพย์
ก็จะมีโอกาสในการเกิดภาวะเงินฝืดยาวนานมากขึ้นและมันก็จะไปกระทบเศรษฐกิจของประเทศอื่นๆผ่านการค้าโดยตรงส่วนประเทศไทย IMF มีการคาดการณ์นะคะว่าจะลดลงขยายตัวเพียงแค่ 2.7% ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีการคาดการณ์ไปมากกว่านี้เพราะว่าเขามองว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้อ่อนแอเนื่องจากการใช้มาตรการกระตุ้นด้านการคลังน้อยลงรวมไปถึงการคาดการณ์ในปีหน้าก็เช่นเดียวกันค่ะครับเป็นวันแห่งความหวังของหลายๆคนสำหรับนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับเอาละนี่ฮะผมเอาแรงบันดาลใจจากต่างประเทศเนี่ยมาให้คุณผู้ชมดูกันก่อนเผื่อว่าพรุ่งนี้เนี่ยแรงบันดาลใจเหล่านี้มันจะเป็นโชคของใครบางคนนะฮะที่โอเรกอนนะครับคุณผู้ชมครับที่สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยปรากฏว่ามีการรายงานข่าวมีผู้ที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่พาวเวอร์บอลคุณผู้ชมนะครับซึ่งมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 29 เมษายนผู้โชคดีนี้เป็นเศรษฐีใหม่มีด้วยกัน3คนคนแรกชื่อว่าเฉิงแซ่ฟานหรือว่าชาลีผู้อพยพชาวลาววัย 46 ปีนะฮะคนที่2ชื่อว่าเดือนเพ็ญแซ่ฟานภรรยานะฮะอายุ 37 ปีและไลซาเลียมเจ้าเพื่อนของครอบครัววัย 55 ปีลงขันกันซื้อสลากนะฮะคุณผู้ชมนะครับ3 คนนั้นเลือกรับเงินแบบก้อนเดียวครับแทนรับเป็นงวด 29 ปีเขาได้รางวัล 1,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐหักภาษีแล้วก็จะเหลือราวๆ422 ล้านดอลลาร์สหรัฐแบ่งเป็น2 ส่วนเท่ากันระหว่างเฉิงกับภรรยาส่วนเพื่อนของทั้งคู่เนี่ยนะครับก็จะได้อีก211 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 7,800 ล้านบาทคุณผู้ชมคือคนหนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณสัก 7,800 ล้านนะฮะต่อคนนะต่อคนคุณผู้ชมเฉิงเป็นคนตัวแทนคนเดียวที่ไปร่วมงานแถลงข่าวเขาบอกว่าเขาเกิดในลาวเป็นคนเผ่าเย้าหรือว่าอิ๋วเมียนมาอยู่เมืองไทยเมื่อปี 2530 ใช้ชีวิตที่นี่ราว 6 ปีก็อพยพไปอเมริกาปี 37 นะครับแล้วนี่แหละไปซื้อสลากทั้งหมดเนี่ย 20 ใบรวมเป็นเงิน$200สหรัฐเริ่มซื้อลอตเตอรี่ได้ 4-5 เดือนและรู้สึกว่าตัวเองน่าจะมีโชคใจแต่ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดหลักพันล้านดอลลาร์นะครับคุณผู้ชมโอ้โหนะฮะอยากจะเป็น3คนนี้เหลือเกินคือจริงๆเนี่ยตัวเลขรวมเนี่ยถ้าเป็นตัวเลขรวมเนี่ยคือ 48,000 ล้านแต่ว่าจริงสำหรับ Powerball เนี่ยเขาจะมีการทยอยจ่ายเป็นงวดหรือเลือกรับทีเดียวแต่นี่คือเลือกรับทีเดียวเขาเลือกรับทีเดียวก็เลยได้ไปคนหนึ่งเนี่ยประมาณสัก 7,800 ล้านบาทแต่ถ้ารอรับทีเดียวเนี่ยเขาก็จะได้ตัวเลขเต็มๆ48,000 ล้านไม่ใช่รอรับทีเดียวถ้ารอรับเป็นงวดแต่29 ปีแบ่งจ่ายค่ะนี่ก็น่าจะเป็นเลือกทีเดียวดีกว่านี่เขาเลยเลือกทีเดียวใช่นะฮะนี่ก็เป็นแรงบันดาลใจเผื่อพรุ่งนี้ใครอยากจะเป็นเศรษฐีเหมือนกันมีอีกที่หนึ่งนะฮะน้องมวยใช่คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะที่อยู่รัฐแมริแลนด์เนี่ยปรากฏว่าตอนแรกเนี่ยตัวเองไปเล่นคือเป็นเรียกว่าเป็นการเล่นอักษรไขว้ที่มันเป็นสีแดงสีดำนี่แหละแล้วก็ตอนแรกเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยถูกรางวัลเพียงแค่ถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ย2,800 ล้านบาทแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเพราะว่าเธอลองไปสแกนผ่านแอปพลิเคชันดูเนี่ยปรากฏว่าได้รางวัลเกือบ2 ล้านบาทด้วยกันคือถ้าเกิดว่าไม่ไปเช็คก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยได้รางวัลแค่ 2,800 บาทมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ